ก็มีโอกาสทำได้มากขึ้น150 คอร์สเงินไม่พอเริ่มถือรถไปหลังเริ่มเป็นนะครับเงินบ้านเนี่ยคุณสามารถบอกเป็นเรื่องให้ทำงานได้คุณจ้างคนได้จ้างเป็นเรื่องของจ้างเพื่อนได้ส่งมอบงานเพื่อน